รัฐเวสต์เวอร์จิเนียเป็นหนึ่งใน 50 รัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐอยู่ทางภาคใต้ของสหรัฐอเมริกา มีอาณาเขตติดต่อกับรัฐเวอร์จิเนีย รัฐเคนทักกีรัฐโอไฮโอ รัฐเพนซิลเวเนีย และรัฐแมริแลนด์ โดยมีเมืองที่ชื่อว่าชาร์ลตันเป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียมีประชากรทั้งหมด 1,792,147 คน ทั้งนี้ข้อมูลอ้างอิงจากปี 2019 อีกทั้งเป็นรัฐที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรัฐแห่งขุนเขา รัฐเวสต์เวอร์จิเนียถูกแบ่งแยกออกมาจากรัฐเวอร์จิเนียในปีค. ศ. 1861 ซึ่งเกิดสงครามทางการเมืองเนื่องจากข้อโต้แย้งยืดเยื้อเกี่ยวกับการถือครองทาส เวสต์เวอร์จิเนียขึ้นชื่อทางด้านภูเขาและเนินเขา อุตสาหกรรมป่าไม้และเหมืองถ่านหิน และมีที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกมากมาย รัฐนี้เหมาะแก่การท่องถ้ำและงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์กิจกรรมในช่วงฤดูร้อนเหมาะกับการไต่เขา ขี่จักรยานเสือภูเขาและพายเรือ ตกปลา ล่องแพ ส่วนฤดูหนาวเล่นสกี และตกปลาในทะเลน้ำแข็งค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปความรู้สั้นๆนะคะที่นำมาฝาก และจะปิดท้ายด้วยภาพกิจกรรมหน้าร้อนของพวกเราค่ะ